you see that? Oh boy. What's your Oh my god. Take the video, me. Take the video. She can go. See how big? How tall is it? Oh. Money, come here. On the video first. Before I go see. Oh my god. Happy birthday to me. นอนเลยดูดิหนาไหมหนามากเลยสุดยอดเอาน้ำแดงมาสาดได้นะเนี่ยหิมะที่นี่คลีนค่ะพี่ก็เลยเดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนเอา we need to start here right Yeah. oh my god โอ้หิมะหนาเลยไม่ได้หนาวมากเลยมันหนาวมากเลยดูโอ้โหครึ่งแท่งก็ได้หนาวเยอะครึ่งแท่งเองเดี๋ยวเรากวาดหน้าบ้านโอ้เห็นไหมนี่มันครึ่งแท่งแล้วเนี่ยหนาวมากไม่เจ้าทำอยู่บันไดคือบ้านเราเป็นไงตัวไงมันไม่ได้มีมันถ้าไม่ได้มีคือก็ไม่ได้มากวาดมันไทยตัวอย่างเป็นบอกพี่เนาะว่าเราต้องกวาดนะดูรองเท้าไม่ได้ไปใช่ป่ะมันเป็นน้ำคือฝนตกน้ำคือมันตกมาถ้าได้น้ำมันทิ้งไปก็คือมันเป็นน้ำเนี่ยที่มันหนักมากถ้ากวาดนั้นจริงคือมันต้องใช้กำลังเยอะมากไม่น่าจะลอยได้คือน้ำเนี่ยพวกนั้นเดี๋ยวเราจะกวาดกันเอาตรงแรกเลยนะน้ำจุ่มเลยที่มันกวาดได้เลยน้ำมันที่กวาดแล้วเนี่ยมีผู้ช่วยมาแล้วเนี่ยทำตั้งนานกว่าจะมาHe's gonna rebuild everything, but he sits here forever. He's so full of shit. I'm gonna restore this. I'm gonna restore that. I'm gonna be there to the end of time. Huh? Oh.
had for make it harder. For what? They had salt. Your car is easy, but my car is easy. Your car goes right up. Unbelievable. This tire is unbelievable. Your car would go right up. Amazing. Yeah, because it's moist and almost like rain, and it turns to ice. Rain. ใกล้เสร็จแล้วเหนื่อยมากเขาบอกเหนื่อยมากแค่หน้าบ้านตัวเองนะส่วนมากไม่ใช่ฝรั่งที่นี่แถวบ้านจะเป็นพวกเม็กซิกันด้วยแล้วก็อเมริกันด้วยแรงงานเหนื่อยเดี๋ยวเราต้องเอาเกลือมาโรยเพื่อไม่ให้ถนนมันลื่นแล้วก็หิมะไม่เกาะบ้านถ้าไม่มีแบบนี้ก็ไม่รู้หรอกว่ามันกว้างบ้านใหญ่ขนาดซื้อบ้านหลังเล็กๆกันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแกถ้าซื้อบ้านหลังใหญ่คงต้องซื้อเครื่องมือแต่มันก็ถ้าซื้อมาปุ๊บแม่งมันก็ไม่ตกเยอะขนาดนี้